อีกเรื่องหนึ่งจะปรากฏจะประดมมาจะอธิบายให้ฟังสักเรื่องหนึ่งเรื่องอดีตมีภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งเป็นลูกศิษย์พระสารีบุตรเมื่อบวชเข้ามาแล้วมีความกระสันอยากจะศึกอยู่ไม่ได้อยากศึกลูกเดียวท่านพระสารีบุตรเองก็พยายามห้ามปรามทุกอย่างก็อดทนไม่ได้พยายามใช้อุบายต่างๆเรื่องอสุภังต่างๆว่าคนเราเป็นอย่างนั้นนะเกิดมาแล้วมันไม่มีอะไรเป็นของตนมีแต่ของสกปรกโสโครกเต็มตัวถึงว่าอะไรก็ไม่ได้ผลแต่ละวันพระสารีบุตรพาภิกษุใหม่ทุกท่านไปป่าช้าวันละหลายครั้งไปดูป่าช้าที่คนตายเอามือชี้ให้ดูว่านี่คนตายเพราะอย่างนี้นะไม่มีสิ่งใดเป็นของเราก็พิจารณาได้อยู่ชั่วขณะแล้วก็ไม่หายความกระสันก็อยากศึกเหมือนเดิมพระสารีบุตรจึงหมดปัญญาที่จะสอนลูกศิษย์ของตัวเองสอนทุกอย่างจนหมดปัญญาที่จะสอนก็ห้ามไม่ได้ว่าศึกลูกเดียวก็เลยหมดหนทางที่จะไปก็เลยพาลูกศิษย์ของตัวเองไปกราบพระพุทธเจ้าก็เล่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยถวายพระพุทธเจ้าให้รับรู้ว่าเป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสพระสารีบุตรว่านี่พระสารีบุตรที่ท่านอธิบายธรรมะแก่ศิษย์ของท่านอธิบายไม่ถูกกับนิสัยเดิมลูกศิษย์ของท่านนั้นเป็นหน้าที่เราตถาคตเท่านั้นจะอธิบายให้ถูกกับจุดได้จากนั้นไปเนี่ยพระพุทธเจ้าเราเนี่ยนิดเป็นดอกบัวขึ้นมาดอกหนึ่งแล้วก็ยื่นให้ภิกษุใหม่องค์นั้นเป็นคนถือไว้พิจารณาดอกบัวนี่ให้ดีนี่ภิกษุกับพิจารณาถือดอกบัวอยู่กับพิจารณาดอกบัวอยู่เรียกว่าเทศไปเมื่อเทียบกันว่านี่คนเรากับดอกบัวเหมือนกันเมื่อเกิดมาในเบื้องต้นก็ไม่เบี่ยงบานเต็มที่แล้วก็สลายไปในที่สุดคือตายพระพุทธเจ้าก็อธิบายเรื่องดอกบัวเป็นของไม่เที่ยงเบื้องต้นมันเกิดมาเป็นตูมอย่างนี้ต่อไปอีกในช่วงหนึ่งมันก็บานออกมาก็เหมือนกับว่าดอกบัวที่พิจารณาอยู่นั้นถูกบานมาจริงๆเมื่อบานออกมาแล้วก็พิจารณาว่าเหมือนบานเต็มที่ก็ภิกษุก็ได้พิจารณาตามว่าเนี่ยคนเรากับดอกบัวตัวนี้ไม่แตกต่างกันเมื่อแก่แล้วก็ต้องเจ็บต้องตายในที่สุดดอกบัวดอกนี้ก็เหมือนกันที่ระบายอยู่เนี่ยกำอยู่ในมือเนี่ยถึงเวลามันแล้วมันก็เน่ามันก็เปื่อยมันก็แห้งไปเป็นธรรมชาติของมันเองความสวยงามของดอกบัวนี่ก็ไม่มีคือในที่สุดขณะเทศจบดอกบัวก็เหี่ยวแห้งพอดีอยู่ในมือเนี่ยเหี่ยวแห้งพอดีในช่วงเดียวกันภิกษุหนุ่มองค์นั้นกับบรรลุเป็นพระอรหันต์เสียเนี่ยอย่างนี้พระพุทธเจ้าไปสอนภิกษุนั้นให้นั่งทำสมาธิเมื่อไรให้เราเข้าใจตัวนี้เรื่องผู้บรรลุอรหันต์ไม่ใช่เรื่องทำสมาธิมันเรื่องปัญญาแล้วก็ต้องทำเพื่อเป็นฐานให้ปัญญาให้มันชัดเจนมากขึ้นทำไมภิกษุหนุ่มองค์นี้จึงได้บรรลุธรรมเพราะเอาอุบายดอกบัวมาเป็นนิมิตเครื่องหมายเพราะในชาติก่อนภิกษุหนุ่มองค์นี้เป็นในช่างตีดอกบัวทองถวายพระราชาหรือไปเก็บดอกบัวนี่แหละไปถวายพระราชาทุกวันนิสัยที่เอาดอกบัวถวายพระราชานี่แหละจึงเป็นนิสัยเป็นปัจจัยในเอาดอกบัวดอกนี้มาเป็นนิมิตเครื่องหมายในการปฏิบัติเป็นอุบายนี่พื้นฐานเก่าๆ